ครับสวัสดีครับก็วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะการทำห้องตัดต่อนะครับเป็นห้องที่ใช้สำหรับการตัดต่อเอ่อภาพยนตร์ตัดต่อวิดีโอนะครับผมแต่ว่าเป็นห้องตัดต่อที่ทำที่บ้านนะฮะก็จะคล้ายๆกับโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ให้ดูห้องเปล่าๆก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็เป็นห้องโล่งๆนะก็สังเกตได้ว่าเสียงจะค่อนข้างก้องนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ใช้กล้องมือถือนะฮะใช้มือถือในการอัดวิดีโอเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะเพราะว่าเน้นความสะดวกนะครับก็เอามือถือนี่แหละถ่ายสะดวกเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพห้องก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้มีหน้าต่างนิดนึงนะครับพร้อมกับผ้าม่านนะจริงๆถ้าติดผ้าม่านเนี่ยมันก็ช่วยซับเสียงได้นิดนึงนะฮะแต่ก็ยังไม่ดีเท่ากับวัสดุที่เป็นวัสดุซับเสียงจริงๆนะฮะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบานประตูนะครับผมอันนี้ก็เป็นผนังเปล่านะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของโต๊ะแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับที่ทำงานนะครับผมแล้วตรงกลางห้องก็จะเป็นโซฟานะครับแล้วก็ข้างบนนู้นผมจะติดเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามผนังนู้นก็จะเป็นจอภาพจอมอนิเตอร์ของโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับนะฮะก็ในส่วนของผนังนะครับรอบๆนี้ก็จะติดเป็นอะคูสติกโฟมนะครับเป็นโฟมซับเสียงนะฮะก็เดี๋ยวหลังจากที่ติดมาแล้วตอนนี้คือสั่งซื้อมาแล้วนะครับได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวอัดไว้เพื่อที่จะได้ฟังเสียงนะครับเปรียบเทียบเสียงระหว่างก่อนติดกับหลังติดว่าเสียงที่ได้ของเราออกมาเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านได้ยินนะเสียงค่อนข้างก้องๆนิดนึงผมจะลองตบมือดูนะครับว่าเสียงพูดเสียงตบมือนะครับมันจะฟังชัดกว่าว่ามันมีหางเสียงค่อนข้างเยอะนะในห้องโล่งๆเปล่าอย่างนี้นะครับหลายวินะฮะหางเสียงหลายวินะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมทดสอบนะครับติดอะคูสติกโฟมนะครับทั่วห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบการปรบมือกันอีกทีนะครับว่าจะได้เสียงเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นการติดแบบชั่วคราวนะยังไม่ได้ติดถาวรเพื่อเทสก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้ก็เราติดแผ่นอะคูสติกโฟมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกก็กะว่าจะติดชั่วคราวแต่ว่าไปมาก็ติดถาวรไปเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเหลือเก็บรายละเอียดพวกทาสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ติดตัวห้องแล้วนะครับแล้วเราก็เหมือนเดิมฮะเราก็อัดกับมือถือนะครับเป็นกล้องมือถือเหมือนเดิมนะครับใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับแต่คิดว่าตอนนี้หลายคนน่าจะพอฟังเสียงออกแล้วว่ามันแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเปรียบเทียบถึงความชัดเจนนะฮะว่าหางเสียงที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับนี้เราก็ลองดูรอบๆนะฮะลองดูรอบๆว่าเราติดขนาดนี้แล้วโอเคตบมือเลยดีกว่ารู้สึกเสียงตอนนี้คือตบแล้วสั้นกระชับมากนะครับก็ไม่มีหางเสียงสักเท่าไหร่นะครับโอเคเอาละฮะสวัสดีทุกท่านนะครับก็มาสู่การรีวิวห้องตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงสมบูรณ์แล้วตอนนี้ขาดก็คือเรื่องของระบบเสียงนะครับระบบลำโพงนะครับตอนนี้ใช้เป็นลำโพงชั่วคราวไปก่อนนะฮะแต่ว่าได้ระบบใกล้เคียงแล้วตอนนี้เรามีภาพมีโปรเจคเตอร์มีจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คิดว่าใกล้เคียงสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วนะครับเราก็มารีวิวกันดูฮะว่าจะได้ยังไงนะครับเข้าไปในห้องก็เป็นอันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับอันนี้เข้ามาในห้องเนาะโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็มีโซฟาครับไว้นั่งดูนะครับตรงนู้นก็เป็นจอนะครับจอโปรเจคเตอร์อันนั้นตั้งลำโพงไว้บนเก้าอี้โอเคชั่วคราวไปก่อนนะครับเดี๋ยวลำโพงจะต้องซื้อของจริงมาเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นลำโพงเฉพาะกิจก่อนนะครับ
นะครับแล้วก็ลองดูว่าเนี่ยถ้าเราดูหนังในห้องนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องระบบเสียงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับได้ยินเป็นปกตินะฮะไม่มีเสียงกล้องนะครับในห้องอยู่แล้วนะฮะก็เห็นกันอยู่ว่ามีacoustic foam คอยซับเสียงโอเคประมาณนี้เดี๋ยวจะลองปิดไฟดูนะครับว่ายังไงพอจะเหมือนโรงหนังบ้างหรือเปล่านะครับเวลานั่งดูก็จะประมาณนี้ I know what this is. I've seen one before, many years ago. It belonged to a man I met in Hartford in Berkeley. โอเคเดี๋ยวผมจะขอเปิดไฟนะฮะ The man was just Ada pitangnya. somebody. ก็ประมาณนี้นะครับผมแต่คิดว่าเดี๋ยวตอนลำโพงเสร็จแล้วก็คงไม่ได้ต่างจากตอนนี้เท่าไหร่นะแค่เปลี่ยนลำโพงแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นการรีวิวห้องตัดห้องนี้นะครับก็น่าจะแค่นี้นะครับประมาณนี้ที่สุดแล้วโอเคครับตรงนี้ก็ใกล้เคียงสมบูรณ์แบบใกล้เคียงเสร็จสิ้นมากที่สุดแล้วนะครับผมก็อาจจะมีปรับแต่งนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าพอจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ให้ได้นะครับสำหรับผู้ที่มีความสนใจนะฮะที่จะลองทำห้องอะไรประมาณนี้ฮะอาจจะเป็นห้องเล่นดนตรีอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้ของผมก็คือเป็นห้องที่คล้ายๆกับเป็นโรงหนังนะครับผมเผื่อว่าบางคนมีบ้านที่พอจะมีห้องว่างนะฮะอยากทำโฮมเธียเตอร์นะครับมีโรงหนังไว้ที่บ้านนะครับก็อะไรประมาณนี้ฮะดูเป็นข้อมูลได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปโอเคฮะ I know how to search your mind.